นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังบูชาบุคคลผู้ควรบูชาย่อมเป็นมงคลอันสูงสุดเจริญธรรมทุกๆคนในวันนี้เราจะได้มาบูชาบุคคลผู้ควรบูชาคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแต่การที่เราจะบูชาครูของเราเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ฟังกันสนทนาธรรมกันเราบูชาด้วยอะไรเราบูชาด้วยการปฏิบัติเพราะพระพุทธองค์ก่อนจะปรินิพพานพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าถ้าจะบูชาเราอามิสบูชานะดีจริงอยู่แต่บุคคลใดบูชาเราด้วยการปฏิบัติชื่อว่าบูชาด้วยการบูชาอันสูงสุดเพราะฉะนั้นอย่างที่ทุกคนได้ฟังกันที่บอกว่าพระอาจารย์สอนดูจิตพระอาจารย์สอนดูจิตเพราะอะไรเพราะต้องการให้ทุกคนบูชาด้วยการปฏิบัติคือเป็นการแค่เข้าถึงข้างในเลยไม่ใช่แค่เข้าใจอย่างที่บอกโยมอนันต์พูดเห็นไหมว่าเขาพยายามทำเข้าใจพูดทำความเข้าใจพูดทำความเข้าใจแต่ยังไม่เข้าถึงเรียกว่าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแต่ยังไม่ได้เข้าถึงแต่เมื่อปฏิบัติธรรมเข้าถึงความรู้สึกภายในนี่เขาเรียกว่าเราเข้าถึงเรียกว่าโอปัญญิโกคือน้อมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาสู่จิตภายในนี่เขาเรียกว่าสันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเองพอเห็นเองอย่างนี้ก็จะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นการบูชาด้วยการบูชาอันสูงสุดพระพุทธองค์ตรัสบอกว่าดูก่อนพราหมณ์ในเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาได้เจริญให้มากได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แลพระสัทธรรมถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วไม่เสื่อมไปจากที่ไหนไม่เสื่อมไปจากจิตข้างในของพวกเราเองเพราะอะไรเพราะว่าข้างในนั้นอย่างที่พวกคนปฏิบัติเมื่อกี้กันว่าเพราะเรารู้สึกได้มีสัมปชัญญะที่จิตข้างในมีสติรู้สึกได้อยู่พระพุทธองค์อุปมาว่าทัพพีเอาไปอยู่ในหม้อแกงถึงอยู่ตั้งนานก็ไม่สามารถรับรสชาติของแกงได้แต่ลิ้นรับรสชาติของแกงนิดเดียวก็สามารถรับได้ในรสชาติของแกงว่าเป็นอย่างไรเปรี้ยวหวานมันเท่าไหร่สามารถรับได้คือรู้สึกได้รู้สึกได้รับรสชาติได้แค่นิดเดียวแต่รับได้ก็สามารถกระจ่างในแกงนั้นว่ารสชาติเป็นอย่างไรเช่นเดียวกันถึงเราจะเรียนมากมายมหาศาลเราเข้าใจทั้งหมดแต่เรายังดับทุกข์ไม่ได้ก็เปรียบเหมือนทัพพีที่อยู่ในหม้อแกงอยู่ตั้งนานแต่ไม่ได้สามารถรับรสชาติอะไรได้เลยแต่พอเราฝึกจิตเห็นไหมเรารู้สึกแค่นี้เหรอรู้สึกแค่นี้แหละรู้สึกนิดเดียวแต่เราก็รับรสชาติแห่งความสงบแห่งความกระจ่างแห่งความดับทุกข์ได้เรากำลังรับรสชาติแห่งความสงบข้างในว่าเป็นยังไงผ่อนคลายสบายมีความสุขทุกทั้งปวงมันดับไปอย่างไรนี่เขาเรียกว่ารับรสชาติภายในคือความรู้สึกแค่นิดเดียวแค่นี้เหรอแค่นิดเดียวแค่นี้แหละเหมือนลิ้นที่รับนิดเดียวเองก็สามารถรับรสชาติของแกงได้ที่จิตตรงนี้เราแค่รู้สึกนิดเดียวที่บอกว่าเห็นไหมมีกิยมสุกเกษมพูดนิดเดียวนิดเดียวแค่นี้แหละพอเรารู้สึกไป
เราก็รับรสชาติแห่งความสงบแห่งความกระจ่างแห่งความพ้นจากความทุกข์แห่งความเป็นอิสระมันจะมาของมันเองแค่รู้สึกเพราะฉะนั้นเนืองพระพุทธองค์จึงตรัสว่าธรรมชาติของจิตละเอียดอ่อนเห็นได้แสนยากเห็นไหมมันละเอียดอ่อนมันเห็นได้ยากพยายามมากไปก็ไม่ได้ไม่เกณฑ์ไม่ได้บอกพยายามจะตั้งใจพยายามมากก็ไม่ได้พระพุทธองค์สอนให้มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงความคิดทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงร่างนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนคุณหมอเมื่อกี้บอกนั่นทำไมมันเอ็นไปก็มันไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์คือร่างนี้มันไม่ใช่เป็นตัวเรามันเป็นตัวทุกข์เพราะอะไรทำไมมันเอ็นไปเลยทำไมตัวมันก้มก็มันบังคับไม่ได้ถ้าร่างนี้เป็นตัวเราก็ต้องบังคับได้ให้นั่งตัวตรงตลอดเลยแต่เพราะมันไม่ใช่ตัวเรามันเลยแสดงให้เห็นว่าบังคับไม่ได้ถ้าเป็นตัวเราก็ต้องบังคับได้ให้มีปัญญาเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ตัวเราแล้วมันเป็นตัวอะไรเนี่ยก็มันอยู่เราอยู่กับมันเป็นตัวทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงทำไมมันไม่เที่ยงเพราะว่ามันอาศัยดินน้ำลมไฟธาตุทั้ง4ประกอบกันขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ประกอบกันขึ้นมันอาศัยเหตุพอเหตุเปลี่ยนแปลงพอธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและไฟเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บร่างนี้ก็ไม่สามารถคงอยู่ได้เหมือนคนทั่วไปเห็นไหมปุ๊บพอเขาบอกสิ้นลมพอสิ้นลมจากที่ตัวอุ่นๆตัวก็เย็นเพราะอะไรพอธาตุลมไม่ไปพัดธาตุไฟก็ดับตัวมันก็เย็นดินกับน้ำมันก็แตกกันน้ำเหลืองก็แตกออกมาจากร่างกายแต่เรายังมีลมหายใจอยู่ลมก็พัดธาตุไฟก็ทำให้ธาตุดินน้ำประสานกันอยู่เพราะฉะนั้นอาศัยเหตุแต่เหตุมันเปลี่ยนแปลงได้พอลมหมดไฟก็ดับตัวก็เย็นดินกับน้ำก็แยกกันร่างนี้ก็เริ่มแตกน้ำเหลืองเลือดต่างๆก็ออกมาเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุเปลี่ยนแปลงสิ่งใดอาศัยเหตุเป็นแดนเกิดพอเหตุเปลี่ยนเห็นไหมมันก็เลยไม่เที่ยงที่มันไม่เที่ยงเพราะมันต้องอาศัยเหตุอื่นเหมือนคนจะสร้างบ้านที่บอกว่าเรียกว่าบ้านอาศัยเสาอาศัยหลังคาอาศัยพื้นรวมแล้วร้องเรียกว่าบ้านแต่พอแยกชิ้นส่วนแยกเสาแยกหลังคาบ้านก็หายไปร่างนี้เรียกว่าคนนั้นคนนี้พอธาตุดินน้ำลมไฟแตกไปชื่อร้องเรียกก็หายไปคำว่าคนก็หายไปเหลือแต่ธาตุสี่ที่แตกกระจัดกระจายกันไปเพราะฉะนั้นพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วที่สุดอะไรมันคือแก่นของชีวิตที่แท้จริงเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยหาไงว่าอะไรมันเป็นแก่นนะที่สุดคนที่รักทั้งหมดเกิดมาแล้วเจอกันแล้วก็ต้องจากกันไปอย่างนี้คนที่รักทั้งหมดก็ต้องจากกันแล้วทำยังไงทำยังไงไหมคิดจะช่วยคนที่เรารักเพราะพระองค์มีปัญญาเห็นไว้แล้วเมื่อเกิดแก่เจ็บตายมีอยู่ก็ต้องมีทางไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายคนทั่วไปใครจะไปคิดได้อย่างนั้นคิดไม่ได้แต่นี่พระองค์มีบารมีมาเพื่อตรัสรู้สร้างบารมีมา4 อสงไขยแสนมหากัปเพื่อมาเป็นอะไรเพื่อมาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพื่อมาตรัสรู้มาเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราบูชาพระพุทธองค์จึงเป็นการบูชาเป็นมงคลอันยิ่งเป็นการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาแต่จะบูชาอย่างไรเราก็บูชาด้วยการปฏิบัติชื่อว่าบูชาด้วยการบูชาอันสูงสุดบูชาแล้วเป็นการรักษาพระสัทธรรมไม่ให้เสื่อมไปด้วยไม่ให้เสื่อมไปจากที่ไหนไม่ให้เสื่อมไปจากจิตข้างในเนี่ยเรารู้สึกไปเรื่อยๆที่บอกทีละขณะหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรู้สึกไปทีละขณะรู้สึกไปทุกขณะพระสัทธรรมก็ไม่เสื่อมไปจากจิตนี่เรากำลังรักษาพระสัทธรรมไม่ให้เสื่อมไปจากจิตเก็บไปรักษาในที่ที่ดีที่สุดรักษาไปตลอดชีวิตนี่เขาเรียกว่าจึงเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่เพราะอะไรพอข้างในเรามีความสุขอยู่กับพระสัทธรรมแล้วรู้สึกสงบมีความสุขเวลาคิด
ก็เลยคิดได้ถูกต้อง เวลาพูดก็พูดได้ถูกต้อง เวลากระทำก็ทำได้ถูกต้อง จะอยู่อาชีพไหนก็บริสุทธิ์เพราะว่าคิดพูดทำถูกต้องไม่ว่าจะอยู่สาขาวิชาชีพใดก็บริสุทธิ์จะมีความเพียรก็ไม่ได้บังคับแล้วเหมือนเมื่อกี้อย่างไรเขาคุยว่าบังคับพยายามบังคับคราวนี้ไม่ได้บังคับแล้วเพียรก็เลยเพียรถูกต้องสติคราวนี้ก็ไม่ใช่สติที่ล่องลอยไปข้างนอกไปปล้นชิงวิ่งราวใช้สติในทางที่ผิดสมาธิในทางที่ผิดแต่เป็นสติที่มีฐานรองรับเขาเรียกเป็นมหาสติกลับมารู้สึกข้างในระลึกรู้สึกอยู่ข้างในสมาธิจึงดำเนินไปในหนทางที่ถูกต้องไม่ใช่เอาสมาธิในความนิ่งไปทำร้ายใครไปแกล้งใครไปปล้นชิงวิ่งราวแต่ใช้สมาธิตัวนี้ในการที่นิ่งแล้วเห็นตามความเป็นจริงมีความตั้งมั่นแล้วเห็นตามความเป็นจริงข้างในเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นถูกต้องจากภายในแล้วว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปตลอดคงทนในสภาพเดิมไม่ได้บังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นเห็นที่ไหนอะเห็นที่จิตข้างในที่มันเกิดดับไปทุกขณะตรงนี้แหละความคิดคำพูดการกระทำอาชีพความเพียรสติสมาธิจึงดำเนินไปในหนทางที่ถูกต้องนี่เขาเรียกว่ามีฐานรองรับจิตอริยมรรคตรงนี้แหละจะเป็นฐานรองรับจิตมหาสติก็จะเป็นฐานรองรับจิตข้างในคราวนี้เรามาร่วมกันบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติไปพร้อมๆกันทางบ้านเราก็ทำไปพร้อมๆกันในวันครูเราบูชาครูบรมครูผู้สูงสุดเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั่วทั้งโลกใบนี้หงายมือบนหน้าตักสบายๆค่อยๆสูดหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆเบาๆสูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลสบายๆค่อยๆผ่อนความรู้สึกลงมาเบาๆช้าๆที่จิตภายในยกมือขึ้นมา2 นิ้วแตะไปที่ฐานของจิตกลางทรวงอกบริเวณลิ้นปี่สัมผัสความรู้สึกเบาๆที่จิตกลางหน้าอกไว้รู้สึกไปเบาๆสบายๆที่มือเราหงายไว้เนี่ยเรารู้สึกข้างนอกไว้เบาๆเหมือนเราเห็นองค์พระที่แบมือไว้เบาๆเรารู้สึกเบาๆเนี่ยที่จิตที่เราแตะไว้เราก็รู้สึกแค่เบาๆสบายๆสัมผัสความรู้สึกไปเบาๆสบายๆถ้าเกิดอึดอัดเดี๋ยวจะหายใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สูดอีกครั้งเบาๆนุ่มนวลสบายๆความรู้สึกจะค่อยๆผ่อนมาเหมือนเราไปเที่ยวไปพักผ่อนความรู้สึกที่ผ่อนมันจะเป็นความรู้สึกที่สบายไม่ได้บังคับมันจะลงมาที่จิตของมันเองสัมผัสความรู้สึกข้างในไปเบาๆสบายๆไว้นิ่งๆก็รู้สึกว่านิ่งๆว่างๆก็รู้สึกว่าว่างๆเรารู้สึกไปไว้เห็นตามความเป็นจริงว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในความนิ่งๆว่างๆบางคนจะรู้สึกที่มันปุ๊บแป๊บติ๊กปุ๊บมันไม่มีชื่อมันเป็นแค่ความรู้สึกเหมือนเวลาต้มน้ำแบบมีตาน้ำมันผุดขึ้นมาปุ๊บคือมันเกิดดับของมันแสดงความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปตลอดเราแค่เห็นตามความเป็นจริงข้างในรู้สึกอยู่ข้างในเห็นในความรู้สึกไปเนืองสัมผัสความรู้สึกที่จิตกลางหน้าอกไว้เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วก็ค่อยเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้ง2 ข้างทางบ้านเราทำไปพร้อมๆกันเราเรียนรู้กระแสจากจิตข้างในรู้สึกไปที่มือทั้ง2 ข้างเวลาจะแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่ให้ทุกๆคนพระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อแผ่เมตตาย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเราจะมาพิสูจน์ว่าเป็นที่รักได้อย่างไรสัมผัสความรู้สึกที่จิตกลางหน้าอกไว้ที่มือรู้สึกไปนี่เขาเรียกว่ารู้สึกเป็นข้างในบ้างรู้สึกเป็นข้างนอกบ้างลองขยับมือสัมผัสกระแสดูซิจะให้เรียนรู้กระแสที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันเมื่อกี้อย่างฟังคุณครูศรีเห็นไหมบอกว่าเวลาบางทีโกรธเหมือนความคิดเนี่ยมันวางแผนเหมือนจะฆ่าจะทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้เราหัวเราะกันเฉยๆเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยในหัวสมองแต่ละคนนะมันก็มีเรื่องคล้ายๆอย่างนี้เยอะเพียงแต่ว่าใครจะยับยั้งได้ยับยั้งไม่ได้พระพุทธองค์ถึงอุปมาบอกขันธ์ 5เนี่ย
มันคือนักฆ่ามันคือนักฆ่าที่เขาพูดว่าอุ๊ยวางแผนฆ่าเนี่ยจริงๆพระเจ้าบอกว่าเนี่ยร่างนี้เวทนาความรู้สึกชอบไม่ชอบสัญญาความทรงจำสังขารความคิดวิญญาณการรับรู้เนี่ยจริงๆแล้วทั้งหมดมันเป็นนักฆ่าเพราะเวลาความคิดมันก็คิดถึงเรื่องพวกนี้รู้สึกเรื่องไหนมันก็จำเรื่องนั้นจำเรื่องไหนมันก็คิดเรื่องนั้นมันก็วนเวียนอยู่เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้มันเป็นนักฆ่าแต่มันมาในรูปของคนใช้เขาบอกเหมือนตื่นก่อนนอนทีหลังตื่นก่อนนอนทีหลังแต่ว่าเตรียมฆ่าคราวนี้เหมือนความคิดอ่ะความคิดเนี่ยเรายังไม่ตื่นแต่ความคิดมันตื่นขึ้นมาแล้วมันคิดทั้งที่เรายังไม่ตื่นแต่มันตื่นนอนที่หลังเราหลับไปแล้วแต่ความคิดมันยังไม่หลับมันเลยนอนที่หลังมันเหมือนคนใช้ที่ตื่นก่อนนอนที่หลังความคิดแต่มันตื่นก่อนแล้วมันก็ยังเราหลับมันยังไม่หลับมันก็คิดอยู่แต่มันเป็นนักฆ่าแต่มาในรูปของผู้รับใช้เพราะฉะนั้นเป็นผู้รับใช้คือเราใช้ความคิดอยู่เพราะฉะนั้นความคิดมันก็เป็นผู้รับใช้แล้วเราใช้มันอยู่เพราะฉะนั้นพอเราใช้มันใช้ทำนู่นทำนี่ทุกอย่างในชีวิตเราเลยพอใจไว้ใจมันทั้งที่มันทำงานให้เสร็จจนเรียบร้อยแต่มันก็เป็นนักฆ่าเพราะฉะนั้นเราดีพอใช้มันดีจนเรามอบอำนาจให้มันว่ามันว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นแต่มันก็เป็นนักฆ่าคราวนี้ตอนที่ดีก็ยังดีแต่พอเรามอบอำนาจปุ๊บพอมันแสดงด้านไม่ดีเมื่อกี้อย่างครูศรีบอกเมื่อกี้ว่าคราวนี้เกิดมันโกรธใครขึ้นมาจัดการมันเลยได้ไหมอย่างนั้นอ้าวเห็นไหมมันแสดงด้านไม่ดีตัวความคิดเนี้ยเพราะบอกแล้วว่าจริงมันเป็นนักฆ่าแต่เราไปมอบอำนาจให้มันซะแล้วเพราะตอนมอบตอนดีคราวนี้พอมอบอำนาจเสร็จพอมันคิดอย่างนี้มันเลยพูดตามที่คิดและทำตามที่คิดพอคิดจะไปฆ่าเขาทำร้ายเขามันจะพูดดีไหมมันไม่พูดดีมันจะทำดีไหมมันไม่ทำดีมันก็เล่นงานนี่เขาเรียกว่าถ้าตัวนี้มันมีกำลังคือมอบอำนาจให้มันจนเต็มที่มันก็คุมร่างได้มันคุมร่างได้พอคุมร่างมันก็คุมคำพูดได้คุมการกระทำมันก็ไปทำร้ายคนอื่นอย่างที่คิดแต่ถ้าเราไม่ได้มอบอำนาจให้มันจนสุดๆถึงเรารู้ว่าคนใช้นี่ดีแต่ก็ยังไม่ได้ให้อำนาจมากรู้ว่าดีแต่ไม่ได้มอบอำนาจเพราะฉะนั้นเกิดมันมีความคิดขึ้นมาว่าจัดการมาเลยมันเลยก็ไม่ทำตัวนอกก็ไม่ทำเพราะว่าเราไม่ได้มอบอำนาจให้มันมากเหมือนคนใช้ที่ดีก็ดีแต่ไม่ได้มอบอำนาจให้จนมันว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเราไม่ได้เชื่อความคิดนี้จนว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแต่มันก็เป็นนักฆ่าคราวนี้ถ้าคนที่ไม่ฝึกจิตพอเกิดคิดปุ๊บพอตามก็เราจะเห็นข่าวที่ทำร้ายกันเพราะว่ามันก็ขึ้นอย่างเงี้ยจัดการมันเลยดีกว่าอย่างนี้เหรอมันก็จัดการเลยเพราะว่าคนพวกนี้เชื่อความคิดเป็นปกติแต่ที่เราฝึกจิตพอฝึกจิตปุ๊บคราวนี้ก็เหมือนคนใช้พูดอย่างนี้พูดก็พูดดีก็ดีพูดก็พูดแต่อันไหนดีก็ทำแต่ถ้าไม่ดีจัดการไม่เลยไม่ทำไม่ได้เชื่อคือที่เชื่อเนี่ยเห็นว่าเพราะว่าดีแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เลือกเห็นไหมว่าเรามีสิทธิ์จะเลือกเช่นเดียวกันพอเราฝึกจิตปุ๊บตัวความคิดดีเราใช้ได้แล้วช่วยเหลือคนแต่พอความคิดไม่ดีฆ่ามันเลยดีกว่าจัดการมันเลยดีกว่าใช่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราแยกออกมาที่จิตแล้วแต่ก่อนที่เราไม่แยกที่จิตมันอยู่กับความคิดดีไม่ดีมันเลยปนกันเขาเลยเรียกว่าเป็นคนมันปนกันแต่นี้พอเราแยกจิตออกมาปุ๊บมันก็เลยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธเจ้าถึงเป็นพุทธะเพราะว่าอะไรไม่ดีทิ้งไปดีก็ใช้ได้แต่ถึงดีก็ไม่ยึดติดที่ดีกลับมาที่จิตนี่เลยเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาไงไม่ดีทิ้งไปก็เรียกว่าละชั่วดีใช้ได้ก็เอามาทำแต่ดีก็ไม่ติดนี่เขาเรียกว่าทำจิตให้ผ่องใสนี่ก็เลยหัวใจแค่นี้เองแต่แค่นี้แหละแต่คนอยู่แค่ตรงนี้ที่บอกว่าคุณอนันต์บอกแต่เมื่อกี้ว่าตอนนี้คนเป็นคนดีก็พอแล้วเนี่ยคนข้างนอกเนี่ยเป็นคนดีไม่ดีพอทำแค่นี้พอแล้วเพราะว่ายังไม่เข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาที่เนี่ยเป็นทางสายกลางเนี่ยเขาเรียกว่าแม้แต่ดีก็ไม่ติดจุดตรงนี้เพราะถึงมันจะพูดว่าจัดการมาเลยดีกว่าเราก็เห็นแล้วว่าความคิดนี่มันใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้
แต่ถ้าคนทำสมาธิก็พยายามจะกดว่าเฮ้ยมันกี้เหมือนครูศรีบอกไม่น่าคิดอย่างนี้เลยอ่ะทำไมเราไม่คิดอย่างนี้อ่ะเฮ้ยเราไปว่าครูบาอาจารย์อย่างนี้บ้างเนี่ยก็นึกว่าความคิดนี้คือตัวเองแล้วก็เลยกดไม่ให้คิดพอคิดอีกก็รู้สึกอึดอัดตัวเองรำคาญตัวเองเพราะว่ายังนึกว่าความคิดนี้เป็นตัวเราไม่เห็นตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นแต่ที่เราฝึกจิตนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าความคิดมันก็คิดของมันบังคับมันไม่ได้ถ้ามันเป็นตัวเราต้องบังคับว่าอย่าคิดดิอย่าคิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์อย่าคิดอันนี้บังคับไม่ได้มันก็ขึ้นมามันสัจธรรมกำลังแสดงความจริงให้เห็นเราก็มีหน้าที่เห็นไปตามจริงที่มันแสดงมันจะขึ้นมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เพราะมันเป็นโลภโกรธหลงมันถึงมีอาฆาตเครียดแค้นชิงชังเพราะมันเป็นโลภโกรธหลงแต่ถ้าเราไม่รู้จักมันก็เป็นขยะของอารมณ์มันเป็นพิษอยู่แต่ถ้าเราแยกมันได้ขยะเราก็แยกเป็นขวดเป็นพลาสติกเป็นกระดาษเราก็ขายเป็นเงินได้เป็นทรัพย์ได้นี่เขาเรียกเราแยกเป็นเช่นเดียวกันความคิดที่เป็นโลภโกรธหลงเกลียดมันอย่างงู้นอย่างนี้มันก็เป็นขยะทางอารมณ์ที่ทำให้ข้างในไม่สบายแต่พอเราแยกมันได้ว่าปุ๊บมันเป็นความรู้สึกเดี๋ยวมันก็จำแล้วมันก็คิดมันก็วนเวียนบังคับมันไม่ได้อารมณ์ต่างๆบังคับมันไม่ได้ร่างนี้บังคับมันไม่ได้พอเราแยกได้ปุ๊บขยะทางอารมณ์ก็ไม่ได้มีตัวจริงเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นทรัพย์ภายในเป็นศีลสมาธิปัญญาขยะพอแยกได้ขยะก็ไม่ได้มีตัวตนจริงมันก็เป็นอย่างเงินทั้งนั้นโลภโกรธหลงพอเราแยกได้มันก็กลายเป็นศีลสมาธิปัญญาเป็นอริยทรัพย์ภายในตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะฉะนั้นทั้งที่มันก็ยังมีอยู่อารมณ์ต่างๆก็ยังกลุ่มลุมจิตอยู่แต่เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวเราเพราะเราบังคับมันไม่ได้เห็นไหมเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกนั่งตัวมันก้มไปก็นี่ไงถ้าบอกนั่งสมาธิธรรมดาก็วิใช้ไม่ได้เลยแต่นี่เราฝึกจิตข้างในมันก็ตื่นอยู่อ๋อสัจธรรมกำลังแสดงความจริงให้เห็นว่าบังคับมันไม่ได้เราก็เห็นไปตามจริงที่มันแสดงบังคับไม่ได้แต่ข้างในก็ทรงไว้เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะสะบัดเพราะอะไรเพราะกิเลสมันกำลังเข้ามาแต่ปัญญาข้างในมันสลัดออกพอมันสลัดเหมือนเซฟตี้คัทเห็นไหมพอจะติดตั้งเนี่ยพอมือจะไปแตะไฟปุ๊บจะโดนดูดปุ๊บมันตัดก่อนที่เราจะรู้สึกตัวมันตัดแล้วมันตัดเองเราเลยปลอดภัยเช่นเดียวกันตอนนี้เรากำลังปฏิบัติพยายามตัดแต่พอข้างในมันตัดเองเนี่ยพอความคิดความโกรธอะไรมันเข้ามาข้างในมันตัดพอมันสลัดข้างในเองจากข้างในจากจิตปุ๊บไอ้ร่างข้างนอกมันก็เลยสลัดมันก็เหมือนกับมันสะบัดปุ๊บเพราะฉะนั้นมันตัดของมันเองมันจะเริ่มตัดของมันเองบางทีอาการมันเลยเหมือนกับทำไมจำไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้มันจะเหมือนจะโกรธแต่อะไรอ่ะทำไมมันตัดของมันเริ่มตัดของมันปัญญามันสลัดของมันเองพอมันเร็วขึ้นมันก็ตัดของแล้วมันเลยอยู่เป็นปัจจุบัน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 เขาเรียกว่าเพราะเราเห็นแล้วว่าอารมณ์ต่างๆที่เป็นอดีตแต่มันมีแต่ความที่เราจำทั้งหมดอ่ะมันเป็นแต่ความวุ่นวายทั้งนั้นถึงเราจำว่าความดีคนนู้นคนนี้จำแล้วเราก็นั่งคิดแต่ก็ไม่ได้ทำแต่นี่ให้เป็นปัจจุบันเพื่ออะไรดีปุ๊บจะอยู่กับพ่อกับแม่กับใครเราก็เลยทำแต่ไม่ได้เกาะติดอาการที่มันลืมเนี่ยมันคือแม้แต่ปัจจุบันน่ะมันเริ่มปล่อยปัจจุบันที่บอกทิ้งอดีตทิ้งอนาคตแล้วอยู่กับปัจจุบันแต่ปัจจุบันน่ะมันเห็นความไม่เที่ยงเกิดดับมันเลยเริ่มปล่อยปัจจุบันในตัวของมันเองมันเลยเหมือนลืมไงเพราะว่ามันเข้าปรมัตถ์ข้างในมันเลยเหมือนลืมจำไม่ได้อาการจำไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเริ่มไม่เจอตัวเองมันเริ่มไม่เจอตัวเองมารน่ะมันเห็นเราได้มารเห็นเราได้เพราะอะไรทำไมมารมัดเราไว้ได้ก็เราเจอตัวเราเองเหมือนเราคิดเนี่ยเราไปไหนดียังไงเราโมโหเนี่ยเราเจอตัวเองเรายึดถือความคิดเป็นตัวเรามารก็เจอตัวเราเหมือนกันเพราะเราเจอตัวเราเองในความคิดแต่นี่ความคิดเราเห็นแล้วความคิดไม่ใช่ตัวเราจะสุขทุกข์เราก็ไม่ได้เกาะเป็นตัวเราจะความทรงจำจะร่างนี้เราเริ่มเห็นตามความจริงไม่เกาะว่ามันเป็นตัวเราแล้วเรารู้สึกอยู่ที่จิตข้างใน
คราวนี้พอเราไม่เจอตัวเองมารก็ไม่เจอเราเหมือนกันเพราะเราไม่เจอตัวเองเหมือนกันอาการมันเลยเหมือนลืมอยู่ไงมันเหมือนลืมตัวนอกมันเหมือนลืมแต่ข้างในมันรู้สึกอยู่มันเลยเป็นอิสระไงอิสระทีละขณะหนึ่งอิสระทีละขณะหนึ่งอิสระที่ไม่เจอใครแม้แต่ตัวเราเองพอไม่เจอตัวเราเองแล้วเจอใครเราก็เจอพระตถาคตเพราะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นย่อมเห็นเราตถาคตนะไม่เจอใครเลยไม่เจอใครก็ไม่เจอใครนี่ไงเลยพบพระพุทธเจ้าที่อยู่ข้างในในความรู้สึกเนี่ยเพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรสัตว์โลกผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความเกิดได้สัตว์โลกผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความแก่ได้สัตว์โลกผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความตายได้สัตว์โลกผู้มีความเศร้าโศกร่ำไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจขับแค้นใจย่อมพ้นได้เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นพออาศัยพระตถาคตเป็นกัลยาณมิตรที่ข้างในเราก็พ้นจากทุกข์ข้างในได้นี่เรียกว่าอิสระที่แท้จริงพระองค์เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั่วทั้งโลกนี้และโลกหน้าดังนั้นที่ฝึกจิตนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นอิสระที่แท้จริงที่ทุกคนหาอยู่ลึกๆแต่เราไม่ต้องไปหนีใครไปเที่ยวเพื่อเป็นอิสระเราเข้าข้างในเราไม่ต้องเอาตัวเราหนีแต่เราถอยจิตกลับเข้ามาข้างในเราก็เป็นอิสระท่ามกลางเรื่องราวและเราสามารถทำประโยชน์ตนเองประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเหมือนในหลวงของเราเห็นไหมพระองค์ก็ยังออกไปช่วยคนแต่พระองค์ก็บอกว่าให้ปิดทองหลังพระคือทำความดีปิดทองหลังพระไม่เห็นมีใครเห็นเลยแต่ใครเห็นนะเราเห็นเองคือทำความดีแต่ไม่ติดในความดีก็คืออะไรก็คือทำจิตให้ผ่องใสนั่นเองพระองค์ก็เป็นครูของแผ่นดินนะข้างนอกก็ยังช่วยเหลือคนมากมายข้างในก็ฝึกตนเองแล้วช่วยเหลือผู้อื่นไปพร้อมๆกันด้วยคำสอนอันลึกซึ้งเท่าที่คนทั้งหลายจะทำได้แต่พระพุทธองค์ของเรานี่เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนั้นเรามาบูชาครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกใบนี้หงายมือหน้าตักสบายๆค่อยๆสูดหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆเบาๆสบายๆสูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งค่อยๆผ่อนลงมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆน้อมจิตกลางหน้าอกแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณจากจิตกลางหน้าอกแผ่ออกไปรอบตัวแผ่ออกไปรอบบริเวณห้องออกไปทั่วทั้งบริษัท Actran System โดยมีคุณสุวดีอนันตเดโชชัยเป็นประธานแผ่เมตตาไปทั่วทั้งจังหวัดทั่วทั้งประเทศกุศลบุญบารมีที่เราได้ปฏิบัติธรรมนี้น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่10ของพวกเราขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานได้มีพระพารามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ได้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาลน้อมกุศลนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดินขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานได้ทรงมีพระพารามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ได้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาลพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยมาถึงทุกวันนี้ภายในก็สงบไปเรื่อย
จิตภายในก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆกุศลอันได้ปฏิบัติดีแล้วน้อมถึงครูแห่งแผ่นดินไทยน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดกาลได้เป็นพลังแห่งความรักความสามัคคีเมตตาและไมตรีที่แผ่ไปไม่มีประมาณเทวดาทั้ง10 ทิศได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ร่วมกันทำแล้วณบัดนี้ค่อยๆน้อมแผ่เมตตาไปกว้างไกลไร้ประมาณกว้างขวางไร้ขอบเขตเหมือนก้อนหินที่โยนลงไปในน้ำคลื่นน้ำก็แผ่ออกไปกว้างขึ้นกว้างขึ้นคลื่นน้ำที่มันค่อยๆแผ่ออกไปจากเล็กๆค่อยๆเป็นคลื่นเบาๆจากจิตแล้วก็ออกไปรอบตัวรอบห้องทั่วทั้งจังหวัดทั่วทั้งประเทศนี่เขาเรียกว่าอธิษฐานจิตครอบโลกนี้ไว้ถึงโลกจะกว้างใหญ่แต่ก็อยู่ภายในนี้เองโลกนี้พระพุทธองค์บัญญัติไว้ในกายกับใจนี้เองถึงเราจะแผ่ไปทั่วทั้งโลกก็อยู่ในร่างนี้นั่นแหละเหมือนวิ่งออกไปไกลที่สุดแต่ก็อยู่ในร่างนี้นั่นแหละเราแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณด้วยจิตที่ผ่องใสด้วยการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติด้วยการบูชาอันสูงสุดด้วยการรักษาพระสัทธรรมไว้ในจิตข้างในพระสัทธรรมก็ไม่เสื่อมไปจากจิตภายในของพวกเราทุกคนธรรมะจึงคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมคุ้มครองให้เรามีความสุขโดยไม่ต้องอ้อนวอนแต่เราทำเหตุที่ถูกต้องผลก็ถูกต้องเมื่อเราเจริญอริยมรรคมีองค์8มหาสติปัฏฐาน4 84,000 พัทธปขันธ์ 80,000 แห่งอริยมรรคมีองค์8 4,000 แห่งสติปัฏฐาน4จะพูดให้เป็นแบบไหนให้เป็นความยิ่งใหญ่ที่สุดก็กลับมาที่จิตภายในเราบูชาพระตถาคตด้วยการตามรักษาจิตเพราะบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามไม่ต้องรีบลืมตาเราตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆสบายๆเรานิ่งเข้าไปลึกๆมันก็นิ่งไปเองของมันเราไม่ได้คิดว่าเราจะเข้าไปไม่ได้คิดว่าจะออกมาปล่อยสภาวะจิตให้มันเป็นไปเองของมันนี่ก็เรียกว่าถอนความเป็นเราออกไปทุกๆขณะถึงจะมีความคิดในหัวสมองขึ้นมามีลมหายใจขึ้นมารู้สึกตัวขึ้นมามันก็แสดงให้เห็นของสภาวะแห่งขันธ์ 5ของมันแต่จิตที่มันรู้สึกอยู่เห็นความไม่เที่ยงเกิดดับมีอริยมรรครองรับจิตอยู่เดินอยู่บนหนทางแห่งการพ้นทุกข์พบสุขที่แท้จริงมันก็เป็นอิสระด้วยตัวของมันเองค่อยๆสูดหายใจยาวๆพ
ผ่อนความรู้สึกมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆไม่รีบสูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งค่อยๆผ่อนลงมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆสูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆค่อยๆผ่อนลงมาเหมือนเราไปพักผ่อนสบายๆชายทะเลภูเขาน้ำตกพอผ่อนมันก็ลงมาของมันเองแล้วก็นิ่งที่จิตแล้วก็เห็นตามความเป็นจริงในความรู้สึกที่จิตข้างในตาค่อยๆลืมเบาๆสบายๆไม่รีบที่บอกเหมือนพักสายตาข้างนอกข้างในแล้วก็มีที่พักใจข้างในพักด้วยจิตข้างในพักด้วยจิตที่ฝึกดีแล้วภายในนี่เป็นการบูชาครูบูชาพระบรมครูพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาครูของแผ่นดินในหลวงของพวกเราบูชาครูทุกๆคนที่ได้สั่งสอนวิชาเราน้อมด้วยจิตข้างในอันผ่องใสบริสุทธิ์อนุโมทนาในการสร้างกุศลแห่งคุณครูทั้งหลายและพวกเราที่จะเป็นครูของทุกๆคนเป็นครูของตัวเองสอนตัวเองบอกตัวเองและบอกผู้อื่นให้รู้ตามตนเองก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขอยู่ไปที่ใดไปที่ใดเป็นแสงสว่างไปทุกที่ให้คนมีความสุขทุกคนเทอญ